นะครับจอมต้องกลับหัวลงมาเพื่อยิงธนูครับโอ้ my god เป็นนักกีฬาทีมชาติยิงธนูครับแล้วก็เป็นอดีตนักกีฬาทีมชาติปีนหน้าผาครับ โอ้โห สองอย่างเลย ติด ครับ ทีมชาติมา2 ประเภทเลยเหรอะคะ ครับผม แล้วไอ้ตอนปีนผานี่ทำไมถึงได้เข้าไปในกีฬานี้ฮะ คือไปในห้างหนึ่งเราก็จะเดินผ่านหน้าผาอันเนี้ยสูง 12 เมตร เราเห็นแล้วว่าคนมาปีนเยอะ แต่เราไม่เคยเห็นมีคนไหนเลยที่ปีนถึงข้างบน จ้ะ เราก็เลยอยากรู้แล้วก็ขอเขาปีน พอขอเขาปีนเสร็จปุ๊บผมปีนถึง ซึ่งไม่เคยฝึกมาก่อนด้วย ไม่เคยครับ แล้วก็ไม่ได้เล่นกีฬาอะไรจริงจังอะฮะ แล้วนั่นก็คือจุดประกาย จุดประกายครับ เราก็เริ่มแข่งขันเพื่อจะได้รางวัลเงี้ยกลับบ้านให้แม่ภูมิใจ แล้วก็รู้ว่าเราต้องลุยทางนี้แล้วเราอยากปีนเนี่ยเราก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะเราก็เลยขอเป็นสตาฟพอเป็นสตาฟที่จะแบบดูแลความปลอดภัยให้ลูกค้าแล้วเราก็จะได้ปีนด้วย ฉลาดมากเลยนะคะ วางแผนดี วางแผนดีมากเลย ครับผม แล้วทำยังไงถึงได้ไปติดทีมชาติได้คะ เพราะว่าจะมีการแข่งขันเอเชียนอินดอร์เกมแต่หน้าผาจะถูกบรรจุไปด้วยเป็นครั้งแรกที่จะเริ่มมีการคัดตัว เราก็เริ่มคิดแล้วว่าถ้าเราติดทีมชาติ แล้วเราไปได้เหรียญเนี่ยเราก็จะได้เงินมาช่วยที่บ้านด้วย แล้วก็ได้รับใช้ชาติด้วย ก็เลยไปคัดตัวครับ อืม คัดตัวครั้งนั้นก็ติดทีมชาติ อืม อยากถามว่าเปลี่ยนจากปีนผาอย่างเงี้ยมาเป็นธนูได้ยังไงฮะ คือในช่วงที่ผมปีนหน้าผาไปทีมชาติเสร็จแล้วปุ๊บ ครับ เราก็ได้เป็นโค้ชทีมชาติปีนหน้าผาอยู่ช่วงหนึ่งหลังจากนั้นก็ลาออกมา แล้วก็มีคนจะเปิดธุรกิจที่พัทยากิจกรรมแอดเวนเจอร์เขาก็ติดต่อมา ครับ ในช่วงนั้นนะฮะก็คือเป็นจุดเปลี่ยนก็คือจะมีเวลาว่าง เราก็เห็นธนูอันหนึ่งมันแบบเล็กนะฮะแบบเด็กยิงเล่นนะฮะเราก็เอามายิงเล่นในพื้นที่ที่ทำงาน เรามีความรู้สึกว่ามันท้าทายมาก เราก็เลยเริ่มจุดประกายแล้วถ้าเราซ้อมเยอะๆอะแล้วเราจะได้กลับไปรับใช้ชาติอีกครั้งหนึ่งเผลอๆถ้าเราได้เหรียญเราก็จะเอาเงินไปให้พ่อแม่ใช้หนี้ก็เลยเริ่มยิง ช่วงยิงธนูเนี่ยฮะก็สาหัสเหมือนกันด้วยงบที่เราจำกัดมาก แต่คือมันจะมีช่วงหนึ่งเนี่ยผมซื้อมือสองธนูมือสองมา ครับ แล้วก็ไปแข่งที่สิงคโปร์ซีเกมครั้งแรกของผม ในระหว่างแข่งอะธนูผมพัง ซึ่งมันเป็นมือสองอะฮะซึ่งมันไปพังวันนั้นจริงๆ เราก็ต้องถอนตัวออกจากประเภททีม หลังจากนั้นกลับมาก็ขายทิ้งหมดเลยเลิก แต่มีพี่คนหนึ่งครับ ที่เขาเพิ่งรู้จักผมแค่2 เดือนเองเขาไปแอบซื้อธนูมาให้ผม เป็นธนูมือหนึ่งเลยดีที่สุดเลยธนูอันละ50,000ซื้อมาให้ผม แล้วบอกว่าอ่ะกูให้มึงยิง ผมก็บอกว่าผมไม่อยากยิงแล้วเขาก็พูดขึ้นมาคำหนึ่งว่า ถ้ามึงเป็นกูมึงจะทำยังไง มึงเจอเด็กที่วิ่งเร็วที่สุดแล้วไม่มีรองเท้าใส่มึงจะทำยังไงกูเชื่อในตัวมึง โอ้โห ขอปรบมือให้เขาก่อนนะคะ ถ้าได้ดูอยู่นะเจ๋งจริงว่ะ ผมใช้เวลา3 เดือนฝึกซ้อมกับธนูอันใหม่ ผมทำลายสถิติประเทศไทยทำลายสถิติตัวเองขึ้นมาเป็นมือหนึ่งของประเทศ รางวัลอะไรที่ภูมิใจที่สุดคะ คือถ้าพูดถึงธนูอะฮะเมื่อปีที่แล้วผมไปได้ที่2ที่3เอเชียครับที่ไต้หวันครับ โอ้ แล้วก็ได้อันดับที่ 9 ของโลกที่จีนครับ อันนี้คือที่ภูมิใจที่สุดครับ เมื่อจอมกระโดดจับที่อุปกรณ์เวลาจะเริ่มเดินครับ จอมเริ่มได้ด้วยตัวเองครับ จับเวลาครับ นี่คือต้องโหนตัวเองกลับมากระโดดด้านข้างนะครับ ดีมือมากโอ้ เพื่อจับปลาตรงนี้ครับ และส่วนที่ยากที่สุดครับ แล้วแขนแรง ต้องกระโดดกลับหลังครับ ตรงนี้ มาจับอีกฝั่งครับ ผมต้องมองเห็นเลยครับ ต้องกะครับ ต้องกะครับ ได้ครับ สู้ๆค่ะ ผ่านช่วงที่ยากที่สุดไปแล้วครับ อ
อันนี้ไกลมากเลยอ่ะมาตรงนี้เป็นมากลมครับ เอาแล้วครับ จะได้สัมผัสธนูแล้วครับ คืออะไรอ่ะ นี่พี่ทำ อ อะไร ย่า ครับ บอกว่า ยิงแบบ จุดนี้นะครับ จอมต้องกลับหัวลงมาเพื่อยิงธนูครับ จริงเหร เฮ้ อย โอ้ my god เวลาเหลือ 50 วินาทีครับ เฮ้ย เกินไป อย่างนี้เลยเหรอ จอมใจเย็นนะครับ เวลาเหลือประมาณ 40 วินาทีครับ เหลือ 30 วินาทีครับ เป้าหมายคือแอปเปิลนะครับ สุดยอดครับจอม โอ้โห สุดยอดครับ เฮ้ยจำได้ไงวะ ค่อยๆ จอมค่อยๆ